รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับผมยงธรากรสุขสมเลิศนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยทาวน์ถ้าถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพนะครับหลายท่านต้องนึกถึงพัทยานะครับแต่ใครจะเชื่อครับว่าห่างจากแสงสีของพัทยาเพียงไม่กี่กิโลนะครับยังมีอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ยังคงวิถีชีวิตของชุมชนได้อย่างน่ามหัศจรรย์และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ชุมชนบางเสร่ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสำหรับไกด์ที่จะพาเราเที่ยวชุมชนบางเสร่วันนี้ก็คือตัวแทนของชุมชนบางเสร่คือพี่อ้อคนนี้นี่เองนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงใช่ไหมครับพี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างหรือว่าซาเล้งค่ะหรือว่าซาเล้งเนี่ยไปเลยครับไปเลยค่ะโอ้นี่อากาศดีนะครับฝนไม่ตกด้วยลุยว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งการเรียนรู้การเพาะพันธุ์ปูนะครับกับคุณลุงบรรเลงเร่งรีบครับคุณลุงครับสถานที่แห่งนี้ทำอะไรบ้างครับก็สถานที่แห่งนี้ก็เป็นของกลุ่มเกษตรกรทำประมงบางเสร่นะครับก็ผมเองก็นายบรรเลงเร่งรีบนะครับก็เป็นสมาชิกธนาคารปูของกลุ่มเกษตรกรทำประมงบางเสร่คือเพาะพันธุ์ปูนะครับเพื่อขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราอนุรักษ์พันธุ์ปูไว้คือเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านก็ใช้วิถีชุมชนโดยที่ไม่รู้นะก็ได้แต่จับเขามาบางทีมีติดแม่ปูแล้วมีไข่ปูลูกปูมาด้วยนะครับทำให้พอไปนานๆเนี่ยปริมาณปูมันลดลงเกิดประสบปัญหาคราวนี้เราชุมชนก็เลยเห็นว่าปัญหานี้มันต้องแก้ไขนะจุดเริ่มต้นทำไมถึงเริ่มทำครับลุงเพราะว่าจุดเริ่มต้นทรัพยากรในทะเลปูมันน้อยลงคือเราจับตลอดครับจับตลอดเพราะเครื่องมือทำการประมงมันทันสมัยขึ้นแล้วก็จับได้เยอะขึ้นบางทีติดแม่ปูที่กำลังมีไข่ด้วยทีนี้เราเอาปูไปรับประทานเนี่ยที่มีไข่เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบปู1ตัวนะครับได้ครับไม่เคยเห็นเหมือนกันปูที่มีไข่หน้าตาเป็นยังไงไม่ใช่ไข่แดงๆนะไข่นอกกระดองแบบนี้ใช่ครับถ้าหากว่าประชาชนทุกท่านทั่วไปที่เห็นเอาปูไข่เนี่ยนอกกระดองไปรับประทานเนี่ยแต่เขาไม่ได้กินไข่หรอกเขาก็ต้มเอาทิ้งครับไข่ทิ้งมันก็เสียหายนี่ก็ประมาณ300,000 ฟองหรือ700,000 ฟองครับถ้าในเมื่อเราเพาะพันธุ์เป็นแบบธนาคารปูเราก็ยังได้ลูกเพิ่มแถมแม่มันเราก็ไปบริโภคได้ใช่ไหมครับกินแม่ได้แต่ลูกนี่เอามาผลิตลูกหลานรุ่นใหม่ใช่ครับเราได้กำไรตรงลูกอ่อนมันเราก็ปล่อยสู่คืนธรรมชาติถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะที่ว่าไม่ใช่กินเขาอย่างเดียวจับเขาอย่างเดียวคืนเขาสู่ธรรมชาติด้วยใช่ครับผมเขาเรียกว่าปรับสมดุลเห็นว่าใช้สโลแกนว่าอะไรจับร้อยปล่อยล้านครับน่าสนใจมากเดี๋ยวมาดูสูตรนี้นิดนึงนะเริ่มต้นเลยเอาไงครับได้ปูมาแล้วทำไงก่อนถ้าชาวประมงนะฮะชาวประมงเช้านี้ชาวประมงจับมาแล้วเจอเขาจะมาให้คุณลุงป่ะครับแล้วลุงทำอะไรต่อครับผมก็จะตัดหนังยางคือเวลาปูที่เขาจับเขาจะรัดยางไม่ให้กล้ามมันแบบไม่ไปทำร้ายเราครับตัดให้ขาดแบบนี้ครับนี่ให้มันเป็นอิสระแล้วก็เอาใส่กระมังครับเหมือนเดิมครับแล้วเดี๋ยวเช้ามามันก็จะสลัดไข่ออกทีไม่คืนนึงเช้ามันสลัดไข่ออกเองแล้วเราก็เอาแม่ปูออกเอาแม่ปูออกแล้วไงต่อครับเอาตัวอ่อนที่อยู่ในกระมังเอามาใส่โหลแก้วครับมาเป็นอย่างนี้ปั๊บเอามาใส่โหลแก้วเพื่อโชว์นักท่องเที่ยวว่าให้นักท่องเที่ยวเขาเห็นว่าเรามีผลงานการทำธนาคารปู
โอเค แล้วไข่ที่มันเป็นลูกเล็กๆมันต้องอยู่ในนี้กี่วันครับลุง อยู่แค่วันเดียวครับ ประมาณ2 ทุ่มตั้งแต่เช้านี้ถึง2 ทุ่มผมก็ปล่อยสู่คืนธรรมชาติ เพราะลงทะเลอย่างนี้เลยเหรอค ครั รับ แล้วในจำนวนสมมติ1ตัวเป็นไข่กี่300,000กว่าฟอง มันรอดจริงๆกี่ฟอง รอดแค่ 1%ครับ รอดประมาณ 30,000 ตัวหรือ 70,000 ตัว ก็ยังดีนะ ครับ นี่คือธรรมชาตินึกว่าต้องประคบประหงมจนทั้งครบทุกตัวมีชีวิตหมดไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ อยู่ทางธรรมชาติ ตอนที่มันเคลียร์ไข่นะครับ ลุงพูดได้ล่อแหลมมากเลยครับตอนที่มันเคลียร์ไข่ตอน มัน ที่มัน เคลียร์ไข่มันก็ สลัดออ ใช้ขานะฮะขาเล็กๆนี่นะครับ อ่า เคลียร์แบบนี้ฮะเคลียร์ออกมา โอเค นะครับเคลียร์มันก็แบบพอเคลียร์หมดมันก็จะเป็นตัวอ่อนแบบนี้ที่ในโหลแก้ว คือจริงๆมันเป็นไข่อยู่หรือเป็นตัวอ่อนอยู่ครับตัว อันนี้เป็นไข่ครับ แล้วพอสลัดคือเดียวมันออกเป็นตัวเลยเหรอครับ ครับออกเป็นตัวเลยอย่างไข่ดำๆอันนี้ไข่เหลืองนี่ก็ประมาณ 7 วัน คือเรียกได้ว่ามันจะเขี่ยตอนที่มันกำลังจะคลอด มันจะมี ครั ธ บ รรมชาติของมันมันไม่ ครั ได้ บ ตกใจแล้วเขี่ย ไม่ใช่ครับมันเป็นธรรมชาติของเขา พอลูกเริ่มจะออกจากไข่แล้วมันจะเขี่ยอัต ค โน รับ มัติ อย่างนี้ก็ประมาณ 3 วัน อันนี้ สาม สี วัน สี เนี่ย สี เรียกว่า น้ำตาลสี เต็ม น้ำตาล ที่ ก่ แล้วใกล้ ครับ จะออกแล้วโอ ครับ เค อันนี้สีน้ำตาลแกะสีน้ำตาลนะครับ อันนี้นะฮะคืนเดียวครับ อ๋อ สีดำ สังเกตจากสี ครับ อันนี้สีดำคืนเดียวพรุ่งนี้เช้าเป็นตัวแบบนี้แล้วครับ แบบในโหลแก้ว โอเค ก็ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับ แล้วก็คนในชุมชนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ เราจะได้มีปูอร่อยๆ แล้วก็ยังเยอะเหมือนเดิมให้เราได้ทานแบบนี้ขอบคุณคุณลุงแล้วก็สูตรนี้มากๆนะครั ครับ ขอบคุณครับ เส้นนี้ครับจุดนี้เรียกว่าเป็นชุมชนเก่าบางเสร่เลยนะครับ ไปได้เลยครับ ใช่ พี่ ค่ะ และอย่างอาคารเนี่ยประตูอย่างเงี้ยก็เป็นอาคารบ้านเรือนเก่า ถ้าเราเข้ามาในบางเสร่ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันเจริญและมีคอนโดขึ้นเยอะมีนักลงทุนเข้ามา แต่ว่าบริเวณโซนเนี้ยจะต่างกับทุกโซน โซนอื่นจะพัฒนายังไงแต่โซนนี้ยังคงความเป็น อัตลักษณ์ เขาเรียว่า ชุมชน อั เก่า ตลักษณ์ของชุมชนอยู่นะครับ แม้กระทั่งไฟที่เราออกแบบเนี่ยก็คือ อ๋อ นี่ไฟก็ใช้ ค่ะ กดๆ อันข้างในเป็นหลอดไฟ อันนี้คือแบบเหมือนเป็นแมงกะพรุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือที่นี่เนี่ยชุมชนเก่าเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าด้านนู้นเขาออกติดทะเลหน้าบ้านเขาติดทะเลแล้วนี่คือชุมชนเรียกว่าชุมชนหลังบ้านนี่คือหลังบ้านของ ใช่ เขานะครับ ถูกต้องค่ะ อยาก นนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเดินไปดูหน้าบ้านเขาหน่อยว่าวิว ใช่ ทะเลตอนเช้าของชุมชนนี้เป็นยังไงนะส่วนหนึ่งนอกจากทำพวกประมงท้องถิ่นแล้วเนี่ยด้านบ้านที่ติดหันหน้าติดทะเลก็มีการทำเป็นพวกโฮมสเตย์เป็นโรงแรมน่ารัก ใช่ น่ารัก ค่ะ เนาะนี่เรามาถึงจุด บ้า ที่ น เรียกว่า ที่ทำปิ้งงบ ทำปิ้งงบเป็นอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่น คล้ายๆห่อหมกนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขาทำกันยังไง ตอนนี้ครับผมอยู่กับป้าอ๋องหรือว่าเจ๊อ๋องปิ้งงบนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ผมคนแรกที่งงนะครับว่าปิ้งงบคืออะไร ปิ้งงบเป็นอาหารท้องถิ่นของบางเสร่นี้นะครับ ค่ะ ซึ่งบางพื้นที่ก็จะมีชื่อเหมือนกันแต่สูตรแตกต่างกันออกไป ที่มาของคำว่าปิ้งงบทำไมถึงชื่อปิ้งงบครับ ที่มาของปิ้งงบเนี่ย เมื่อก่อนนี้บรรพบุรุษเราอะที่ชาวทะเลออกเรือเนี่ยเขาได้ปลามาเนี่ยปลาซึ่งได้มาแล้ว ถ้าเป็นปลาอินทรีหรือชิ้นใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่เขาก็ใช้กวนเป็น อ่า ห่อหมก มันต้องใช้เนื้อเป็นชิ้น อ๋อคือพอไปออกทะเลได้ปลาใหญ่แล้วเอาไปขาย แล้วคราวนี้เหลือปลาเล็กก็ไม่ได้ขายเอามาทำอะไร ใช่ ก็เลยชาวประมงก็เลยเอามาคิด ใช่ ว่ามาทำอาหาร อ่า จนได้เป็นปิ้งงบขึ้นมา ใช่ ส่วนผสมในการทำปิ้งงบมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีพริกแกงทั่วไปเลยค่ะ มี อืม ตะไคร้ข่าผิวมะกรูด อ่าฮะ แล้วก็กะปิ อ่า มันสูตร สูตร น้ำพริก ใคร แกงทั่วไปเลย อ่าฮะ ค่ะ แล้วสูตรใครก็สูตรใครด้วย ใช่ มีใส่อันนี้ใส่ข้างในเลยไหมครับถั่วฝักยาวซอย ไม่อันนี้ไว้เวลากวนเสร็จผสมเสร็จตอนที่เราจะย่างเราก็จะใส่ถั่ว อ๋อหัวใจหลักของปิ้งงบก็ต้องแน่นอนเป็น ใช่ ปลา พอเวลาทานแล้วเป็นปลา ปลาอะไรครับ ปลาอันนี้ปลาน้ำดอกไม้เราใช้ได้หลายอย่าง
เราเอา อิน มา ทรีตัวเล็กก็ได้ อ๋อ ข้างเหลืองก็ได้ อืม ปลาน้ำดอกไม้ เราต้องเอาเข้ามาขูด ขูด ให้มันเป็น ก่อน เนื้อแบบ ใช่ เนื้อละเอียดเลยใช่ไหมครับ มันไม่ละเอียดพอขูดมามันก็จะเป็นของ เป็น เขา อย่าง เล นี้ ย แล้วเราทำไงต่อครับขั้นตอนการทำ เรา เลยดี ก็ ว่า ขั้นตอนของเราก็ ใช้กะทิ ใช้กะทิ หัวหรือหางครับ ใช้ทั้งคู่เลยค่ะ ใช้หัวทั้งหาง ค่ะ เทใส่ลงไปในปลานี่เลยครับ ค่ะ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนการย่างนะครับ ปิ้งงบกันต้องใช้คำว่าปิ้งสิเนาะ ค่ะ ใช้เวลาปิ้งประมาณ 10 นาที 10 ใช่ไหมครับ นาที คุณป้า ค่ะ ไฟเพราะใช้ถ่านไม่ได้ใช้แบบเตาไฟฟ้าอะไรนะครับ ใช่ค่ะ นี่เราต้องกลับเขาบ่อยขนาดไหนครับป้าร อสักพักนึง ให้มัน รอ สุกถึง รอ ข้างใน ให้ เนอะ ให้แบบใบตองมันสลบหน่อยแล้วเรากลับ ชิ้นหนึ่งนี่ประมาณชิ้นหนึ่งกี่บาทนะครับป้า 15 บาท ชิ้นหนึ่ง15 บาทนะ แล้วปกติเขาไม่กินกับข้าวเหนียวอะไรกินเปล่าๆเลยเหรอเปิดออกมาแล้วก็ตักกินเลย ค่ะ เดี๋ยวมาลองดูนะ ผมไม่เคยกินเหมือนกั เพ น ราะมันเป็นอาหารสูตรมันเหมือนห่อหมก ส่วนมากจะไป คล้ายๆห่อหมก เป็นอาหารมากกว่า โอ้ยนี่ตอนนี้ได้กลิ่นหอมของใบตองที่เขาโดนความร้อนนะหอมดิอันนี้หน้าผมก็เริ่มสุก ลอง แล้ว พลิก เหมือนกัน ลองพลิกดูอ่ะ ได้แล้วเหรอครับ ยังใช้ไม่ได้แต่ลองดูก่อน ดูใบตอง นี่ อ่ะ สีเริ่มเปลี่ยนนะครับหอมมากเลยอะ ใช่ ว้าว เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาข้างในจะน่ากินขนาดไหนหรือว่าไม่ก็ไม่รู้นะครับโอ้คุณป้าไม่ร้อนเลยเหรอครับ อืม ป้าบหืม นี่ โอ้ยมันชุ่มฉ่ำและเด้งดึงมาก แล้วมันฟูใหญ่มากเลยนะครับป้า ค่ะ ขออนุญาตนะครับ ค่ะเชิญเลยค่ะ โอ้โหตัดไปนี่นุ่มเหมือนเต้าหู้ไข่เลยนะ หอมใบโหระพา ใช่ คล้ายๆห่อหมก อร่อย ถูกมาก 15 บาท บอกเลย ซื้อไปกินกับข้าวเป็นกับข้าวนะ เด็ด แล้วที่เราเห็นก็เป็นเนื้อปลาล้วนเลยนะเขาไม่ได้ใส่อย่างอื่นนะ นักท่องเที่ยวมาต้องมาย อด ชิม ใช่ อันนี้แหละ อร่อยครับ แต่คนมาเที่ยวบางเสร่ไม่มาชิมอันนี้ก็ ไม่กินปิ้งงงถือว่ามาไม่ถึง มาไม่ถึง แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ มาที่นี่ยังมีอีกอย่างที่ต้องไปทานคือ ใช่ หมึก ต้ม น้ำด น้ำด ำหมึกต้มน้ำดำ ำ นะครับ ไปเลยครับป้าไปลองชิมกันเพิ่มเติม เอานี้ไปด้วยนะ ได้เลยค่ะ ปะมาประจำที่โต๊ะอาหารแล้วนะครับ ได้พี่งบมาแล้วนี่แหละครับ ที่บอกว่ามาที่นี่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาดกับหมึกต้มน้ำด ใช่ค่ะ ำ เป็นหมึกสดจากเรือประมงที่เราไปสะพานกลุ่มอะค่ะ ครับ เรือเข้าวันต่อวัน เพราะฉะนั้นรับประกันหมึกสดจริง เด็กๆเนี่ยผมกลัวมากว่าผมไม่กล้ากินเพราะกลัวไม่สะอาด จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาใช้น้ำของปลาหมึก ใช่ค่ะ ซึ่งมีประโยชน์ด้วย อย่าให้สีดำหลอกตาแล้วคุณพลาดของดีๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเขาเรียกว่าเป็นเมนูเด็ดของเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารดัง ค่ะ ของที่นี่ด้วยนะ ค่ะ เป็นร้านอาหารในตำนานค่ะ เออ ก็คือร้านเอื้ออนง ร้านเอื้ออนงและเมนูนี้นะครับ เจ้าของร้านแอบกระซิบบอกผมไว้นะว่าไม่ได้ทำขายนะครับ อันนี้คือพิเศษจริงๆสำหรับรายการเรานี่เรียกว่าเมนูอะไรนะครับ ผัดประมง ผัด ค่ะ ประมงนะครับในนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นน้ำพริกสุดพิเศษนะครับ มีใส่หอย ใส่ปลาหมึก ใส่ปลาใส่กุ้งโอ้โหเรียกว่าผัดประมงจริง ใช่ค่ะ ก็คือยกประมงเนี่ยมาอยู่ ๆ ใน ลงมา จา อน ยู่ใน นี้ จานนี้นะครับ แต่ก็คือสำหรับคนที่ทานกันเองทำกันเองทานในบ้านก็มี ไม่ แต่ถ้าเกิด ได้ จะทานร้านอาหารตอนนี้ก็มีนะ เริ่ม หล มี ย บ้าง ร้ แล้วแต่หา ใช่ ทาน หล ไม่ ร้ ง่าย เล นะครับแล้วนี่ก็มีแน่นอนไข่เจียวปู ใช่ค่ะไข่เจียวเนื้อปูด้วย ไข่เจียวเนื้อปูนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แน่นอนติดทะเลก็ต้องมีขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปูฝีมือบ้านนี้ โอ้ เลย โหเรียกว่ามาที่นี่นี่ครบเลยนะครับ ครบเลย ขออนุญาตชิมก่อนเลยทีเด็ดนะครับ ค่ะ เมื่อกี้ชิมปิ้งงบไปแล้วนี่หมึกน้ำดำสดๆจริง ๆนะครับ ชิมน้ำก่อนเลย ใช่ หวานจนตกใจเลยอ่ะ นั่นไง เห็นไหมคะเห็นดำดี ใช่เรานึกว่ามันจะ แต่ห จืดๆเฟื่อนๆนะ ไม่ เฮ้ย ต้อง ห มี วานเลย ความห อ่ะ วาน ค่ะ โอ้แล้วหมึกนี่ดูช้อนตัดได้เลยนะครับ เพราะว่าสดจริง สดจริง เนื้อนี่ยังเด้งอยู่เลยนะคะ สดเนื้อกรอบน้ำหวานอร่อยครับขออนุญาตใส่ถุงกลับบ้านด้วยนะครับ ค่ะ ก่อนที่จะทานต่อขอขอบคุณก่อนนะครับป้าอ๋องของเรานะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะครับ ค่ะ แล้วที่ขอบคุณ
ไกด์ของเราด้วยนะครับพี่อ้อนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยการทานต่ออย่างอร่อยนะครับ ได้ค่ะ หวังว่า เชิญค่ะ มาที่นี่ถ้ามีโอกาสมาที่บางสะเลนะครับห้ามพลาดนะครับ ของดีๆเด็ดๆเยอะมากนะครับ ผมขออนุญาตทานต่อก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว